ก็คือบางทีจะยาวไหมยาวเนอะต้องยาวกว่านี้พี่บอลให้คุ้มค่ากับน่าจะ2 ปีไหมไม่เราก็มีคลิป มันมีโผล่มา เรามี ทำ ค แซ ลิป มแต่ เรา ว่า มี ถ้า คลิ เกิ ป ด มา ทำรีแอคจริง เรามีคลิปมาเรื่อย ใช่แต่ถ้าจะเป็นคลิปรีแอคจริงจังก็คลิปนี้แหละ ไม่ เออ เรื่องสุดท้ายที่เรารีแอคจริงจังคือเรื่องอะไรอ่ะ ข่าวและภาพตามตรง ๆ VR เปล่า จำไม่ได้ ไม่สแตนด์อินหรอ เออ อาจจะเป็นไปได้ใช่ แล้วก็ แล้วเราก็เป็น กลับ ส มา แต หาน น้อง ด์อินที่เราไปอัดที่เป็นไฟนอลอีพีปะ ใช่ ใช่ไหม ที่เราไปอัดกับน้องอันน้องภูมิน้องภูมิด้วยกันจำได้ปะเออ เองไม่ได้ดูคลิปเรานะคะเราได้รับเกียรติมากน้องอัพน้องภูมินะเราได้ดู น่ารักมากโอเค น้องภูมิแล้วก็มีพูดคุยกันด้วยเนาะ ใช่นี่ก็ยังคงเป็นคลิปที่ยังมีแฟนช่องเข้ามาดูอยู่เรื่อยๆด้วยนะต้องขอบคุณทุกคนนะครับ แล้วก็ขอบคุณมากไปกว่านั้นก็คือยังไม่ลืมเรายังเข้ามาดูเราอยู่แม้กระทั่งคลิปนี้ก็คิดว่าแฟนเก่าๆของเราก็ยังน่าจะมาเนาะแต่ก็จะขอบคุณมากไปกว่านั้นถ้าเธอเป็นแฟนเก่าแล้วเธอไปชวนแฟนใหม่มาด้วย ก็จะขอบคุณมากแล้วขอบคุณมากไปอีกก็คือ การโอนเงินเข้าสู่บัญชีนี้โดยตรงนะจ๊ะ ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกการสนับสนุนนะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นการโอนเงินครั้งนี้หรือว่าจะเป็นการกด Subscribe ไลค์หัวใจแชร์นะหรือว่าการพูดชื่อเราในทุกช่องทางนะครับขอบคุณมากๆจริงๆเอาละคลิปนี้ก็จะเป็นคลิป Love of สีลม Recap เป็น EP 1อันนี้ต้องขอจะบอกว่าไงดี ออกตัวก่อนละกันว่าวันนี้ EP 1ก็ขอกันแค่แบบแตะกันเบาๆให้พอแบบมีกลิ่นว่าแบบว่าปากพีชาแนลเข้ามาแล้วว่ะอะไรเงี้ยแล้วก็แล้วกันเนอะแต่ว่าเอาเป็นว่าอย่าคาดหวัง หมายถึงคนดูอย่าคาดหวังเพราะพวกเราก็จะบอกว่าเอาเป็นว่ารู้สึกยังไงก็พูดอย่างนั้นดีกว่ารู้สึกอะไรแบบไหนยังไงบ้างดีกว่าเนอะเพราะว่าบอกตามตรงว่าพอเราไม่ได้จริงๆแล้วโดยปกติถ้าสมมติว่าเราจะรีแคปกันจริงจังเนี่ยมันจะมีการแบบว่าอัดรีแอควันนี้แล้วเดี๋ยวเรานัดกันอีกทีเดี๋ยวเราทำรีแคปนะอะไรอย่างเงี้ยก็จะไปเตรียมซีนกันมาเลยใช่ไหมแต่ว่าพอหลังๆเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยพูดเลยก็ได้รู้สึกแบบไหนยังไงอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันอาจจะแบบอะไรเงี้ยมันจะเฟรชไหมอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วคือลองบอกกันมาหน่อยว่าอยากให้เราทำแบบไหนคืออยากให้เราไปทำกันบ้านกันมาพูดซีนที่เราชอบหรือว่าพูดประเด็นที่เราอยากพูดหรือโอ้ยพี่ดูรีแอคเสร็จปุ๊บทำรีแคปเลยอะไรอย่างเงี้ยก็บอกเราหน่อยเนอะเอาล่ะสำหรับอันนี้ก็จะเป็นการรีแอคแล้วปั๊บพูดรีแคปเลยอะไรเนี่ยพี่ปอนแฟนใครก็แฟนพายุไงวายุเขาชื่อวายุเขาชื่อวายุพายุหรือวาพายุนั่นลูกของชมพู่อารยาดีแล้วแหละเพราะเป็นแฟนวายุก็ได้ถ้าเป็นแฟนพายุก็ได้เพราะว่าถ้าวายุเดี๋ยวตรงคนเกินเดี๋ยวแย่งแฟนลูกมันก็มีการแท็กไปได้นะอะไรอย่างเงี้ยคืนนี้ไม่จะนอนหลับแล้วไม่ใช่หลับเพราะอะไรอยากหลับเพราะอยากนอนหลับทุกคนอันไหนว่ามาเซเอาขอพูดก่อนเลยได้ปะได้เอาเลยพี่ปอนคือจริงๆแล้วเรื่องนี้นะเอาตรงๆคือพอพี่ไปดูคือเรื่องจริงๆแล้วการดูกับช่องเนี่ยเป็นการดูครั้งที่2เพราะว่าจริงๆแล้วพี่กับพี่ป๊อปไปดูพรีเมียร์มาเนอะแบบไปดูอีพีแรกที่โรงภาพยนตร์มาแล้วก็โอ้โหมันสนุกจัดเลยต้องกลับมาแบบชวนพี่เจมส์พี่ออฟอะไรเงี้ยแล้วก็ตอนนี้เรากำลังหาคอนเทนต์กันด้วยแหละว่าเราแบบว่าอยากจะกลับมาด้วยคอนเทนต์เรื่องไหนอะไรเงี้ยก็พอดีมีเรื่องนี้มาเนาะก็รู้สึกว่าแบบก็ดีเหลือเกินเวลามันตรงจังเลยมันแมทช์กับพวกเราจังเลยอะไรเงี้ยแล้วจะบอกว่ามันสมกับการที่น่าทำอยากชวนมาทำเพราะพี่บอกตามตรงนะเพราะพี่ว่า1คือเราพูดถึงเรื่องพล็อตก่อนพล็อตเนี่ยพอมันเป็นเรื่องอะไรแบบเนี้ยคือมันมีความแบบน้ำหมากกระจายอยู่เบาๆอยู่แล้วนึกออกมาด็อกเตอร์นึกออกมามันเป็นเรื่องของแบบนึกออกมาเด็กบาร์โฮส
มันจะต้องมีซีนแบบชวนน้ำหมากกระจายอยู่พวกเราอะไรอย่างเงี้ยนะอันที่หนึ่งนะชอบอยู่แล้วนะแต่ว่ามันดูความเป็นแบบ อาจจะดูเป็นแบบแนวแบบว่าเฮ้ยอะไรนะวายรุ่นแรกๆป่ะนะยุคแรกๆป่ะนะที่มันเป็นเรื่องของแบบนึกออกปะคุณตำรวจกับหนุ่มที่แบบทำหน้าที่หรือว่าอยู่ในแบบอาชีพที่แบบว่าคนละขั้วอะไรอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาดูอีพีหนึ่งอ่ะมันจะบอกว่าไงเลยอะจากเดิมที่เรารู้สึกว่ามันแกสบี้เรโทรอ่ะแต่กลายมาเป็นดูคลาสสิกนะนึกออกปะมันดูแล้วรู้สึกวิธีการนำเสนอของเขาออกมามันดูแบบเฮ้ยมันมันมีมันมีความแบบวายในขนบแต่ก็มีความขบถนิดๆอะไรอย่างเงี้ยอืมแล้วก็อันเนี้ยมันมีความวายแบบคือรู้สึกนะความรู้สึกส่วนตัวพี่ว่ามันมีความรู้สึกแบบซีเปียของวายหน่อยคือแบบวายเก่าๆหน่อยเพราะว่ามันมีการเอาผู้หญิงเข้ามาในความเป็นแบบความสัมพันธ์ระหว่างตัวละครฝั่งใดฝั่งหนึ่งอะไรแบบนี้ซึ่งส่วนตัวพี่รู้สึกว่าวิธีการหาทางลงให้กับวิธีการแลนดิ้งให้กับตัวละครที่เป็นผู้หญิงที่แบบว่าวายสมัยใหม่มันจะไม่ทำก็คือการทำร้ายตัวละครผู้หญิงออกมามันจะต้องหาช่องอะไรแบบเนี้ยอันเนี้ยคือพี่กำลังรู้สึกว่าเฮ้ยเรากำลังจะบอกว่าได้ไงพิดิกอะคือแบบพยากรณ์อยู่อะว่าเขาจะลงทางไหนอาจจะไปเป็นแบบว่าเป็นยูริเลยหรือแบบไม่น่าใช่อาจจะแบบว่าจริงๆแล้วมันเป็นแบบเป็นเพื่อนกันแต่ว่าเข้าใจรู้กันมาตั้งแต่เด็กเลยคือแบบโตมาด้วยกันอีกคนนี้ก็พ่ออยากให้แต่งงานผู้หญิงก็บอกพ่ออยากให้แต่งงานผู้ชายก็บอกอยากพ่อให้แต่งงานแล้วกลายมาเป็นสองคนนี้มันรู้กันว่ามันไม่อยากแต่งงานอ่ะแล้วมันรู้ว่าแต่ละคนมันรู้สึกแบบไหนเป็นแบบไหนยังไงกันหรือต่างคนต่างมีความรักรู้กันอยู่แล้วว่าความรักของแต่ละคนเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ได้ซ้ำอันนี้ไม่รู้เลยอยากเห็นว่าแบบว่าเออเขาจะมีทางลงแบบไหนยังไงส่วนตัวนะแต่ว่าอย่างที่พี่บอกว่ามันเห็นมีความซีเปียเบาๆของความเป็นวายเนี่ยก็คือแบบการแบบใส่ตัวละครผู้หญิงที่เปิดออกมาแบบนี้แบบมันมีความสัมพันธ์แบบใดแบบหนึ่งกับตัวละครฝั่งใดฝั่งหนึ่งไม่ว่าจะเป็นเค้กหรือเมย์ก็ตามอะไรอย่างเงี้ยแต่ดูทางแล้วอ่ะวิธีการถ่ายของเขาหรือวิธีการนำเสนอและเรื่องราวของเขาการเขย่าซีนของเขาอ่ะพี่รู้สึกว่า มันมีทางให้ไปแน่ๆแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่น่าจะเราไม่น่าจะรู้สึกแบบโหไม่น่าเลยว่ะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะมันน่าจะมีทางอ่ะมันน่าจะมีทางโดยที่แบบมันน่าจะเป็นการหาทางลงให้ตัวละครได้ดีด้วยซ้ำแล้วเผลอๆวิธีการลงของตัวละครแบบเนี้ยมันจะกลายมาเป็นไฮไลท์ของเรื่องด้วยหรือเปล่าหรือว่าเป็นการกระชับความสัมพันธ์ของเมะเคคู่นี้ด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยอันนี้นะพี่รู้สึกนะ ส่วนตัวอีกเรื่องหนึ่งที่พี่ชอบมากๆคือน้องภูมิอันนี้ส่วนตัวไปเอาไม่ใช่หมายถึงการแสดงอ๋อเออการแสดงของน้องภูมิเหมือนในรีแอคที่เราพูดกันอยู่เสมอเนาะในแบบหูน้องภูมิเล่นดีจังหวะน้องภูมิเล่นดีจังหวะคือมันเป็นพัฒนาการที่เราเห็นได้ชัดจากเรื่องที่ผ่านมา มันแบบค่อนข้างชัดแบบชัดมากว่าเพราะว่าคือส่วนตัวพี่รู้สึกว่าไมโครแอคติ้งของน้องอ่ะมันชัดเจนขึ้นแล้ววิธีการเล่นหน้าเล่นตาการใช้เสียงการอะไรอย่างเงี้ยมันดูรู้สึกแบบเฮ้ยมันตัวละครตัวนี้มันมันเจ๋งว่ะมันมีท่าร่างแบบนี้ออกมาได้อ่ะนึกออกปะแล้วไอ้ท่าร่างแบบเนี้ยมันเหมาะกับคาแรคเตอร์ของนางอ่ะ คือถ้าสมมติว่าจะเอาท่าร่างแบบนี้นะไปใส่ในตัวละครอย่างอย่างคุณตำรวจอย่างเงี้ยในฉากซีนี้สิพี่ก็ไม่มันก็ไม่เหมาะถูกปะแต่ถ้าไม่รู้พี่ก็ไม่รู้ว่าในฉากในอีพีหนึ่งเนี่ยมันยังไม่มีความลุกยังไม่มีลุกเล่นหรือเปล่ามันยังมีความเป็นแบบนึกออกมาเป็นแบบซูเปอร์แมนเก็ตชงอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะอันนี้ก็ไม่รู้อาจจะเป็นตัวปั้นต้นเรื่องให้ดูรู้สึกว่าเป็นแบบกีกอสอะ นึกออกว่าอะไรไม่รู้คือปั้นขึ้นมาก่อนอ่ะให้ดูแล้วรู้สึกแบบว่าเป็นกรีกก๊อตมาก่อนเหมือนกับที่ยุบอกว่าสวรรค์มีตำรวจด้วยเหรอนึกออกปะอารมณ์แบบนั้นหรือเปล่าคือเขากำลังปั้นให้ดูแล้วรู้สึกว่าเป็นคาแรคเตอร์ประมาณนี้หรือเปล่าซึ่งพี่เชื่อว่าการปั้นแบบเนี้ยมันดูให้เหมือนเป็นแบบเป็น first impression แล้วหลังจากเนี้ยอีรูปปั้นของกรีกก๊อตเนี่ยจะถูกทำลายโดยตัวน้องอัพเอง คือเขาจะมีความแบบ
ที่เล่นอ่ะเพราะว่ามันมีฉากในจำได้ไหมว่าในซีนซาวน่า อือหือคือนางสู้มือเห็นปะล่ะนางก็แบบด็อกเตอร์จำได้ไหมว่านางแบบเขาสู้กลับอ่ะนางสู้กลับอ่ะแล้วด็อกเตอร์แบบชอบมากอันนั้นอ่ะคือแบบว่ามันไม่ได้เป็นลุคฝ่ายเดียวอ่ะอันนี้ก็คือมีการแบบว่าสวนกลับมาด้วยอะไรเงี้ยคือพี่รู้สึกว่าอันเนี้ยมันมีกลิ่นเบาๆแล้วว่านางน่าจะเป็นแบบคืออีภาพแรกของอีพีเนี้ยคือแบบว่า first impression อ่ะกูให้มึงเป็นกีกก๊อตไปก่อนกูให้มึงเห็นภาพว่ากูเป็นกีกก๊อตไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยได้ออกมา แล้วหลังจากเนี้ยมันจะต้องมีการแบบ break อะไรบางอย่างที่ทำให้เราเห็นว่าแบบว่านิสัยที่แท้จริงของตัวละครมันเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยอันนี้คือแค่ภาพร่างอันแรกอะไรเงี้ยแต่ว่าโลกทั้งโลกของตัวละครของยุอ่ะพี่รู้สึกว่าอันเนี้ยเราเห็นแล้วเราเห็นทั้งศิลปากรงานและศิลปากรเราเห็นแล้วทั้งเรื่องงานเรื่องเรียนเรื่องบ้าน และเรื่องความรักเห็นปะเขาเริ่มมาแบบคือถ้าในมุมของของตัวละครที่เปรียบเทียบนะพี่ว่าเราเห็นตัวละครแบบยุชัดขึ้นชัดมากกว่าแล้วก็เราเห็นความต้องการของยุเองมากกว่าด้วยการเอากอดแบบแจ็คเก็ตนะเห็นไหมการนอนแบบนอนหนุนแจ็คเก็ตแล้วก็ลุกไปลุกมาแล้วเอาแจ็คเก็ตมาสวมอะไรเงี้ยมันดูแบบขออีกทีนะซีขอพูดนนี้เลย ตามตรงนะแบบว่าถูทำไมแรดเงี้ย แรดเดี๋ยวได้ขนาดเนี้ยซีนนี้เลยพอดูจอืมบแล้วต้องรีแอคเถอะ จริงจริงโอ้โหแล้วตอนนั้นเนาะไมโคร acting ของน้องคือแบบมันกลายมาเป็นแบบเล่นแบบไมโครแต่ว่ามันแอคแท็กเราแบบถูกจุดเลยอะอืมมันใหญ่มากสำหรับความรู้สึกของเราเพราะว่าเรารู้สึกได้เลยว่าตัวละครตัวนั้นมันแบบเฮ้ยทำไมตัวละครตัวนี้มันมีอยู่จริงวะอืมเอออันนี้คือความรู้สึกเลยนะตอนที่น้องภูมิเล่นน่ะแล้วรู้สึกแบบว่ะแม่งเจ๋งดีแล้วมันเป็นความคลั่งไคล้ส่วนตัวของพี่ด้วยที่พี่รักน้องภูมิ มันเป็นความแซดรูทที่เราก็สัมผัสได้เพราะเราก็แซดรูทเหมือนกันจริงอืมจริงจริงคือตัวละครนี้แรดมากนะเอาจริงแรดแบบอืมแรดแต่แรดได้ใจเย็น ใช่ ก็ประมาณนี้ก่อนเป็นก็ประมาณนี้ตัวแทก่อนเดี๋ยวค่อยนเสริมแบบชาวบ้าแต่ละคนน มันคือตัวแทนของคนที่เคยมีความฝันแหละนี่บอกว่า ใช่ นี่บอกว่ากรีดก้อนโรมาจิอะไรมันแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยคุณได้มีความสัมพันธ์กับเทวดานั้นมึงอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะอะไรประมาณนี้อืมใครต่อเดี๋ยวค่อยไปแบบว่าแอดอัพทีหลังใครต่อเดย์ปอประกันอ่ะโอ้โหมันหลายๆมุมนะเดี๋ยวขออ่ะเรียบเรียงอะใช่ไหมชไหนอในเรื่องโปรบดักชันของเธอเซสยังไงอ่าตั้งแต่ซีนแรกเลย อ่ะเพราะว่าโดนตำรวจจับตั้งแต่5 วินาทีแรกยันซีนสุดท้ายเลยค่ะ เพราะว่าคุณ อาขรมณ์หนังโมยหัวใจซีรีส์แบบเนี้ยคือเล่าเรื่องเร็วแล้วอืมตีหัวเข้าบ้านแบบโพะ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 ไม่อืมได้หยุดแต่ในการตีหัวแต่ละครั้งคนละฟิลอือหืออืเออมชอบที่ ซีรีส์สื่อสารอารมณ์ออกมาผ่านจอให้เราสัมผัสได้ในในการที่จะเป็นมุมกล้องก็ดีจะเป็นแสงเป็นเสียงเป็นสีเป็นองค์ประกอบทั้งหมดซึ่งองค์ประกอบนั้นรวมถึงคนด้วยเพราะว่าน้อยเรื่องที่เราจะเห็นเรียกว่าเพื่อนตัวพระรองอ่าหรือองค์ประกอบนักแสดงนักแสดงสมทบนักแสดงสมทบอืมที่เล่น อืมอืมเล่นแล้วกลมทุกตัวคือเรียกว่านอกจากชาวบ้านหนึ่งชาวบ้านสองจริงๆที่อาจจะแบบหลุดแบบว่าเลเวลของความเล่นละเอียดกันไปอืมบ้างแต่ผมก็ตั้งแต่เปิดมานะว้าวไหมตำรวจจับไหมขึ้นเวทีไหมคือแต่ทุกอันน่ะมันไม่ใช่แค่อยากจะเสิร์ฟเพื่อให้เรารู้สึกวีดว้ายทุกอย่างมันส่งอารมณ์เพื่อที่จะให้ซีนต่อๆไปมันเกิดได้อืมอืม แล้ววิธีการถ่ายทอดอารมณ์ออกมาเต้นเอาจริงเอออย่าอืมช่องล่างฉันเนี่ยปาดน้ำหมากจนผ้าขาดค่ะ แรงมากด็อกเตอร์ขออืพาดพิงด็อกเตอมร์เดี๋ยวแล้วใส่สิทธิ์ได้นะแต่ด็อกเตคืออร์ใส่สิทธิ์ถ่ายความเซ็กซี่ได้ออกมาแบบเซ็กซี่แต่ไม่ไม่ละลาบละล้วงไม่อุจจาระจ้ะไม่อุจอืมจาระไม่โปอ่ะอืมโปไหมเซ็กซี่แล้วกันแม้กระทั่งในซีนห้องที่แบบ
MVP ใช่ไหม อืม NV Extreme NV NV มันคืออะไรพี่ปอน Entertain ระดับ VIP แบบ หมายถึงว่ามัน Extreme แบบเอ็กซ์ตรีมบาร์โฮสก็คือบาร์โฮสเด็กโฮสก็คือเด็กโฮสใช่ไหมเด็กโฮสก็คือเด็ก Entertain โฮสเด็กเอ็นคือเด็กเอ็ ก็ น คือการเด็กเอ็นก็คือชงเหล้าชงเบียร์ดื่มค่าดื่มค่าดื่มค่าอ แต่ ย่าง พอ เงี้ย MVP คือการขายอย่างเงี้ยเหรอ NV NV ก็คือแบบถึงเนื้อถึงตัวมีการแบบอ่าสัมผัสทัชชิ่ง โอเค Extreme ก็คือการเล่นแบบของเล่นได้ด้วยอย่างนี้เป็นต้น อ่าใดๆเลยคือถึงได้บอกว่าการถ่ายทอดวิธีมุมมองที่มองผ่านกล้องอ่ะเขาทำได้ดีคือฉากที่เห็นอุปกรณ์เพียบ แต่มันไม่ได้ดูน่ารังเกียจอ่ะ มันดูตลกแทนเออเนาะมันดูตลกมันเอดูแบบอเฮ้ยเอาจริงเหรอด้วยความที่สอืมองตัวละครเขา acting แล้วเขาอินไงเขาได้ไงมันก็เลยไม่ได้ดูกระดากกระเดือกอะนะแล้วกับมุมที่ถ่ายคิดดูหยิบดีๆเครื่องหัวอย่างเงี้ยมันกลายเป็นแบบอุปกรณ์ที่มันควรจะแบบเฮ้ยถ้ามันโดนเอามาเครื่องหัวแบบว่าอันดับแรกก่อนค่ะเอามาทำให้ เอาดอมาเชยค้างก่อนค่ะลดอะไรอย่างเงี้ยแบบคือโปคิดว่าเฮ้ยคิดมาละเอียดมากในแต่ละซีนที่จะแบบต้องมุมนี้ต้องอย่างนี้ต้องถ่ายทอดมาอารมณ์ฟิลนี้ประกอบกับก็ต้องยอมอย่างที่พี่บอลบอกนี่น้องภูมิเรื่องนี้คือเล่นละเอียดแล้วเขามีอืมความเป็นธรรมชาติมากความพริ้วในความมีแบบเป็นเด็กขี้เล่นแต่จริงๆบ้านเครียดนะอืมคือมีเลเยอร์ของตัวละครที่อืมทำถึงแล้วเราเชื่อในแต่ละซีนที่เขาเล่นออกมา อืมถ้าเกิดจะพูดถึงโปรดักชันผู้เด็กเยอะอะโดยเฉพาะอาซีนเองเนี้ยก็ชอบมากแทนสายตาอ่าว่าอ่าอ่าฉันน่ะอ่ารู้สึกยังไงกับคนคนนี้อ่าอ่าเห็นไหมอ่าโอ้โหอืมพี่ตำรวจเรียกว่าพี่แล้วกันนะถือซะว่าเราเป็นผู้แทนมาอยู่ ทำแผลหน้ามาอื้อหือเทพบุตรปาฟุ้งนนี้ฟริ้งอืฟุ้งฟริ้งมตอนแรกเราโอ้โหเราดูแล้วก็โอ้ยฟุ้งฟริ้งเฮ้ยอัพหล่อว่ะถ่ายออกมาได้แบบมุมที่แบบมันได้มากใครเห็นก็ต้องหลงรักวะแต่พออืมตัดกลับมารับหน้ามายุน้องภูมิเป็นไงดูแววตาดิโอ้อืมโหมันพอมันเล่นแบบรับส่งกีฟแอนเทคแล้วมันใช่กันอะไอฉากที่ถ่ายออกมาที่มันพยายามจะฟุ้งฟิ้งอะมันเลยไม่ลอยไง มันแบบโอ้โหอืมใช่เลยเออแล้วเซนส์ออฟฮิวเมอร์ต่างๆที่แทรกเข้ามาเพราะว่ามันได้หมดมันเลยรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันเป็นซีรีส์ที่น่าติดตามเพราะเรารู้สึกว่าในทุกโมเมนต์ของซีรีส์ที่เขาดำเนินเรื่องไปอ่ะจะพูดฉากไหนก็มีอะไรให้จำหมดอ่ะมันไม่ได้ถูกทิ้งอ่ะเอออืมอ่ะคนอื่นบ้างมันก่อนไม่ผิดเดี๋ยวนะคะกับการจะพูดที่แบบว่าถึงซีรีส์น้องอัพจะเป็นเมะฟรุ้งฟริงเก๋จะใช่ตายแล้วฉันว่าแล้วในขเวลอ่ะณะที่น้องภูมิคือเรื่องเออ เป็นเค้กมัดโซ่นะเลิศจะตาย ใช่ใช่ตอนแรกอ่ะน้องภูมิออกมาเฮ้ยหูกล้ามแน่นขนาดนี้ไปยังไงวะอืมเออฉันห่วงมาจะกเลยว่า แครี่คู่นี้กันไปยังไงแล้วมันกลายเป็นลงตัวอะฉันห่วงเออมากเลยนะเพราะจริงน้องถูภูมิอะมันก็กไม่แล้วการสามารถเล่นหยอกน้ำได้นะของการหยอกของทั้งคู่อ่ะมันค่อยๆเริ่มทีละนิดจากอัพเหมือนไม่เล่นอะไรแต่เล่นอืมในการรับเฉยๆอ่ะอืมไม่ต้องพูดอะไรเยอะอะแต่น่ารับอ่ะ อืม จนไปกระทั่งเป็นไงล่ะซีนเสาหน้าเป็นไงล่ะแค่เอี้ยวตีรัวนิดเดียวนี่ตายรูดค่ะ เตายจริงไหมออด็อกเตอร์ไหนว่าสิตายไหมซีนดีนี้ตายตอนตายตายเอืมออตอนแรกอะคิดว่าเป็นฉากมโนของตัววายุเองในเรื่องซะอีกที่ไหนได้เอาจริงเอาจริงก็ดีเพราะว่ามันพัฒนาความสัมพันธ์ของตัวละครเพิ่มขึ้นใช่ไหมคิดว่าแหมไปจบที่แบบว่าซีนซาวน่าว่าเวิร์กแล้วไปดูสปอยตอนหลังอีกอุ้ยตาย หรือจะคีบก่อนเขาแรงน่ากลัวสปอยตอนหลังอะเนี่ยคิดไปเองหรือเปล่าก่อนนางเอจ้อยเนาะอมไม่รู้ว่าโนมารินางฝันจีหรือเปล่าใช่นางฝันหรือเปล่านึกออกอืไหมมไม่รู้แต่คีบแฮงเกอร์ฉันแบบฉันจะดู EP 2ตอนนี้ค่ะ เออนั่นแหละ ดูมีความรวดอีเร็วกอย่างหนึ่งเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยที่ชอบก็คือเล่นไม่ห่วงหรออืมจริงปุ้งพลอยฟ้าค่ะอืมเออดีเพราะรู้สึกว่าในทุกๆซีนถ่ายได้ละเอียดถ่ายได้ดีแม้กระทั่งการตัดต่อในการใช้ซาวด์ในการเชื่อมซีอืมนในการ transition ของแต่ละซีนเงี้ยบางทีมันอาจจะไม่ได้เล่นกล้องอะไรมากมายแต่ใช้เพลงเชื่อมอะไรอืเงี้ยมดีเทลเล็กๆน้อยๆที่ทำให้ต่างอืมด็อกเตอร์อืมว่าไงเมื่อกี้เหมือนมีอะไรจะพูดคะ
รู้สึกว่ามีความครบรสแต่เนาะใน เนาะ EP แรกอะไรอย่างเงี้ยทำรู้สึกว่าอยากจะดูต่ออะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ได้ลงลึกในอารมณ์อารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งนะ อื EP มอื เนี้ ม ย อืมเพราะว่าเป็นการเปิดตัวเนาะแบบตีหัวเข้าบ้านแน่นอนฉากเปิดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็เห็นแบบอะไรอะมีความมีเรื่องที่ต้องดราม่าด้วยอะไรอย่างเงี้ยมีอารมณ์ขันแต่ไม่ว่าได้แบบว่าขำแบบอุ้ยแบบสุดๆอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่คอมเมดี้แล้วก็ ไปเลยอย่างงี้ใช่ใช่ป่ะใช่เออใช่ก็แบบบอกว่ามีอาจจะต้องมีดราม่าแน่นอนเรื่องครอบครัวเรื่องการเรียนนู่นนี่นู่นความฝันอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็ไม่ได้ลงสุดใน EP นี้คงจะต้องไปขยายใน EP อื่นๆแล้วก็ใน EP เนี้ยมีความรู้สึกว่าเอ่อในเราจะเห็นในมุมของตัวของภูมิมากกว่าที่ชอบอัพใน EP เนี้ยนะอืมอืมเพราะว่าสายตาอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันใช้ภาพอีฟุ้งฟิ้งฟิ้งอะแทนสายตาของน้องใช่ไหมแล้วก็อ่าเห็นด้วยกับป๊อปที่ว่าเฮ้ย เออถ้าเกิดว่ามันดูฟรุ้งฟริ้งมองเห็นแบบเทพบุตรกรีกเนี่ยแต่สายตาพอหันมาที่ตาน้องเนี่ยมันมองไม่เห็นอะไรปุ๊บเนี่ยมันก็คือดูเฟกใช่แต่นี่คือทั้งเทคนิคแล้วก็การแสดงมันลงตัวเนาะตรงที่เรื่องตรงเนี้ยว่ารู้สึกว่ามันดีมันโอเคน่าสนแล้วก็แล้วก็รู้สึกว่าEP เนี้ยมันมีอะไรหลายๆอย่างที่อย่างที่ปอนพูดอ่ะก็เสริมที่ปอนพูดไปแล้วกันว่ามันมีตัวละครผู้หญิงนู่นนี่เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นแบบซีรีส์วายยุคเริ่มต้นหรือเปล่าที่ว่าผู้หญิงมันเป็นตัวละครร้ายเป็นตัวละครที่อะไรอย่างเงี้ยแต่คิดว่ามันมาถึงยุคนี้แล้วเนาะถึงแม้ว่าอาจจะมีความเรโทรบ้างหรือกลับไปในอดีตบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่คิดว่าตัวละครผู้หญิงน่าจะไม่ออกมาในลักษณะอย่างนั้นเพราะว่ามีการพูดคุยกันเหมือนกับอย่างที่ปอนว่าเนี่ยคิดว่าส่วนตัวคิดว่าน่าจะเป็นเพื่อนกันมากกว่าเขาสนิทกันมากอ่ะแล้วก็เหตุผลที่อ้างเมื่อกี้อะคือตัวละครผู้หญิงพูดเองด้วยนะว่ายังอยากจะทำงานอยู่ก่อนนู่นนี่นั่นโน่นอะไรอย่างเงี้ยง้างคือถ้าให้แบบจะเล่าอ่ะเนาะเรื่องในการอ่านถ้าเล่าเรื่องโดยผ่านตัวละครตัวอื่นเนี่ยเรายังอาจจะไม่แน่ใจอืมมันเป็นแค่ความคิดของคนอื่นใช่ไหมว่าเป็นยังไงแต่เนี้ยตัวละครพูดเองยืนยันเองในสิ่งที่ตัวเองชอบหรือเป็นเนี่ยเพราะฉะนั้นคิดว่าอืมไอ้การที่ว่าจะมาแบบหลอกคบกันให้พ่อแม่สบายใจอะไรหรือเปล่าเนี่ยอาจจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่าอะไรออืย่างเงี้ยแต่ว่าทั้งคู่ต่างก็รู้อะไรกันอยู่แล้วก็เลยคิดว่าตัวละครผู้หญิงคงไม่ได้น่าจะออกมาในงานของน้องเป๊ปซี่แบบว่ามาเป็นตัวละครที่ถูกทำร้าย อืมแล้วก็มันเป็นเรื่องที่ก็น่าจะเชยแล้วเนาะเอาตัวละครผู้หญิงมาเป็นลักษณะอย่างเงี้ยมันเป็นคำเชยมากตรงเนี้ยรวมๆก็น่าสนใจแล้วก็น่าติดตามถ้าดูใน EP เนี้ยนะมีฉากที่ชอบหลายๆฉากเลยการถ่ายทำก็โอเคแสงเสริงอะไรอย่างเงี้ยตัวละครที่การแสดงค่อนข้างที่จะกลมตัวละครแม่นี่ก็โอเคนะมาน้อยแต่ก็ออกมาเยอะแล้วก็มีความเยอะปุ๊อยู่แล้วเลยเนาะล่ะตัวละครมีความสามารถอะไรอย่างเงี้ยมันก็มันมีประเด็นให้น่าติดตามว่าในเรื่องของความฝันอะไรเป็นยังไงประเด็นของดราม่าในครอบครัวของอัพเองก็มีอะไรที่เราต้องมาติดตามว่าเขาจะให้ออกมาในรูปแบบไหนพ่อแม่จะมาบังคับอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อาจจะไม่ได้ติดตามซีรีส์วายมานานก็รู้สึกว่าตัวละครมันแปลกดีคนหนึ่งเป็นเหมือนกับเด็กเอ็นใช่ไหมตัวอีกคนหนึ่งก็เป็นตำรวจเนี่ยมันดูแบบว่ามันหลุดออกจากกรอบของรั้วมหาวิทยาลัยรั้วของโรงเรียน เปลี่ยนไปนิดนึงรู้สึกว่าเราเข้าสึกว่าไม่ต้องเป็นกลับไปดูวายแบบรูปแบบเดิมละไม่ใช่แบบว่าคือไอ้เรื่องที่มันในโรงเรียนหรือในรั้วมหาลัยมันก็อาจจะทำให้เป็นเรื่องที่น่าสนใจได้อยู่เพียงแต่ว่าก็ได้เพียงแต่ว่าตอนเนี้ยมันหลุดออกมาอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันมันเปลี่ยนแบบว่าเป็นอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็คือว่าในยุคที่แบบว่าสมรสเท่าเทียมก็ผ่านแล้วเพราะฉะนั้นการที่จะมาถ่ายทอดว่าตัวละครตัวเนี้ยในแบบว่าอะไรในอาชีพที่หลากหลายในความเป็น LGBTQ ตรงเนี้ยมันก็น่าจะเป็นสิ่งที่นำเสนอได้ในซีรีส์วายเหมือนกันเนาะไอ้ตรงเนี้ยโอเคก็ส่งต่อให้กับลูกแล้วกัน โอเคจ้ะอันนี้แบบไม่ได้ดูไม่ได้ทำช่องนี้ไม่ได้ดูเลยนะไม่ได้ดูอะไรเลยด้วย เออ แต่ว่าอย่างหนึ่งที่รู้สึกว่าตอนแรกที่คิดว่าจะทำรู้ว่าเรื่องนี้มีโปรเจกต์ขึ้นมาเนาะรู้ตั้งแต่ตอนที่แบบหลังจากที่สแตนด์อินเขาจบไปสักพักเนาะมันการทำต่อยอดคู่ที่มันแบบสักเซสอยู่แล้วผมว่ามันยากนะ จริงอืมก็เคยที่เราเคยคุยกับน้องเป๊ปตอนนั้นคือแบบเขาก็มีเวย์ของเขาอยู่ในระดับหนึ่งแต่ว่าก็ยังไม่เห็นภาพชัดเจนในตอนนั้นที่เราคุยกันเลยแต่พอโปรเจกต์มันเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาถามว่าตอนแรกก็หวั่นเหมือนกันเพราะรู้สึกว่ามันจะกลับไปขนบเดิมๆไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็การที่คู่ที่สักเซสอยู่แล้วเอามาบิดถามว่ามันจะบิดไปได้ไกลไหมเพราะบางทีคนเราก็จะติดกับคาแรคเตอร์ตรงนั้นไปแค่ไหนแรกๆแหละ เนาะใช่ใช่แต่นั่นคือความคิดแรกแต่พอมาได้ดูวันนี้ก็เขาก็มีเวของเขาเนาะ
เขาก็มีทางของเขาจริง ๆ แล้วเป๊ปก็ทำให้เรารู้สึกว่า ยังเชื่อมือนางอยู่อะเรา ส รู้สึ นุ กว่าก อะไร นาง อย่างเงี้ยเนาะ นางมีนางมีทางให้เด็กสองคนเนี้ยไปได้อีก เออ โดยที่เราเองที่ปรามาสไว้ก่อนเพราะว่าเรารู้สึกว่าจะยังไง เพราะว่าสองคาแรคเตอร์ที่เล่นไปแต่ก่อนหนั้นเนี่ยเขาก็เล่นสุดกันทั้งคู่แล้วนะ เออ แล้วเนื้อเรื่องมันแปลกใหม่เหมือนกันเนอกจากนิยายจีนตอนนั้นอะไรเงี้ยแต่พอมากลับมาเป็นเวไทย มันดูมีความแบบน้ำเน่าเหมือนกันนะเอาจริงๆแล้วอะตำรวจกับบาร์โฮสอะ สนุก น้ำเน่านะ นะ ไงก็คือถ้ามันมองทั้งแง่น้ำเน่าคือน้ำเน่ามันคือละครช่องหลากสีได้เลย เก่ง อันได้เลยแต่ว่าเรารู้สึกว่าแต่พอเปิดหัวมาปุ๊บสิ่งที่เห็นคือโปรดักชันเราโอเคแฮปปี้แล้วไอฉากเต้นเนี่ยไม่ได้ถ่ายง่ายๆนะ เนาะ ถ่ายแล้วให้มันดูจริงจังจริงๆอ่ะถ่ายให้ไม่รู้ว่าเหมือนมึงเอาสโมกกับไฟมาใส่เฉยๆอ่ะ เออ เข้าใจปะมันกลายว่ามันมีอะไรจริง ๆ แล้วมันทำให้เนื้อเรื่องมันดำเนินต่อไปได้ คือมันเป็นฉากขายแน่ๆเพราะมันคืออาชีพหลักของตัวละครหลักอะไรเงี้ย อืม แต่ว่าถ้าทำไม่ถึงจบตั้งแต่แรกนะ อืม ใช่ เพราะฉากถึงนั้นมันต้องมีอีกแน่ อืม อืม ๆนะแต่ถ้าเกิดฉากแรกทำไม่ได้ไม่ถึงฉากที่เหลือก็ไม่ต้องคิดละ อืม ก็เลยรู้สึกว่าทำถึงตั้งแต่แรกแล้วก็ตีหัวเข้าบ้านด้วยการเฉลี่ยน้ำหนักบททุกคน อืม ได้ค่อนข้างชัดเจน แต่ว่าตัวละครหลักของตัวก็ไม่ได้ทิ้งคืออาจจะหนักไปทางบทของภูมิมากกว่าเพราะว่าเราค่อนข้างเห็นทุกมิตินะตอนนี้เกือบทุกมิติแล้วทั้งหลังบ้านหน้าบ้านนู่นนี่นั่นเนาะแล้วก็ความขี้เล่นซึ่งอย่างที่ผู้คนพูดเมื่อกี้คือภูมิเล่นละเอียดขึ้นเยอะมาก ส่วนอัพเนี่ยยังไม่เห็นชัดเจน เพราะว่าด้วยความที่คาแรคเตอร์ยังไม่ได้เจาะเขาไว้เยอะ แต่ก็ยอมรับ นาง ว่า ถูกปั้นเป็นกี่ก๊อดอยู่ ใช่แต่ก็ต้องยอมรับว่าความเป็นหมิงของนางไม่เหลือเลย ไม่เหลือเนาะไม่มีความหมิ่ง นั่นก็ เนาะ คือ ใช่เราก็เลยรู้สึกว่านางหลุด แต่เราต้องรู้ว่านางจะหลุดไปแบบในทางไหนที่คุณเป๊ปหรือว่าทางละครซีรีส์เรื่องนี้วางเอาไว้อะไรอย่างเงี้ย มันไม่ ยอ มี รับ ความแบบคอแข็งไหล่ล็อกแล้วก็แบบว่าแบบเชิดปากอะไรเงี้ยเนาะแบบ อะไรเงี้ย ไม่น่า หาย ต ไป ก เลย ไม่น่า เอ ต อก ไม่น่า เอ ตก อ เท่า เออ แต่ก็คือบอกว่าโดยรวมคือ EP 1เนี่ยเปิดตีหัวเข้าบ้านได้แบบ ยอมรับ เนาะ ว่าโอเคดี แล้วก็ค่อนข้างครบรสเฉลี่ยบทค่อนข้างดี แล้วก็อ่านเรื่องดีเทลต่างๆอาจจะยังไม่ได้เห็นชัดเจนนักแต่ว่ารู้เลยว่าทุกฉากปั้นมาอย่างดี อืม คิดมาแล้ว อืมอืม อะไรต้องใช้ตรงไหน แสงมาตรงไหนหรือว่าตีบอะไรเงี้ยคือสรรสร้างมาแล้วคิดมาแล้วอย่างดีแน่ๆก็เลยคาดหวังว่า EP 2จะต่อเนื่องจากความสนุกของ EP 1ได้อย่างไม่ลดหย่อนลงไป ก็รู้สึกว่าแฮปปี้กับที่การกลับมาดูเรื่องนี้นะในรอบ2 ปีมีการกลับมาดูวาย อืม ก็โอเคครับ ถือว่าดี จะ และ เสริ เดี๋ยว ม ว่า ข้อ กัน มูลให้นิดนึงของ จ้ะ ที่เราพูดถึงซีนเต้นมันถ่ายยากจริง อืม เพราะเราเห็นว่ามุมกล้องและการตัดต่อใช่ป่ะแต่พอดีวันที่เราไปดูกันเนอะพี่ปอนนักแสดงให้สัมภาษณ์นิดนึงเรื่องของตอนเต้น อืม ใส่สนับเข่ากันแล้วนะในกางเกงนั้น อื นะ ม ก็ยัง มัน เข่า ต้อง ทำได้ มัน เข่า ต้อง เจ็บ เหรอพี่ ว่า แต่ โอ้โหดูท่าแต่ละท่าแล้วมันไม่เทคเดียวอยู่แล้วอะ อืม ถู อื ก ม ต้อง อืมฉะนั้น เป็ มัน น ไง ก็ จนเหนื่อย ทุ่ อะ มเททั้งของคนข้างห อื น้าม แล้วก็คนข้างหลัง แล้วก็ อืม คน อืม ข้างหลังที่อยู่ในห้องตัด ผ ต่อ มว่า ด้ มั วน ย ต้องมีการรีเฮอร์เซลกันไม่รู้กี่ร้อยรอบแล้วอะ เจ๋ ซ้อง มอะ อืม ถูกไหมก่อนที่จะขึ้นออนสเตจจริง ๆ แล้วก็ถ่ายจริงอะอืมแล้วถ่าย มัน จริงอีกกี่เทค มั ก็ น ไม่ ดู รู้ เป็น professional อ่ะ มันไม่ใช่แบบอนุบาลหมีน้อยมาเต้นบนเวทีงานวันเด็กอะเนาะอืม หรือว่า อันนี้ ใช้มุมกล้องอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ย อืม มองเลยไปถึงอะไรรู้ไหม Final EP ที่เขาจะขายบัตรแล้วจะต้องมีโชว์อะ ไม่ หมา เรา แน่ ไม่ อะ เรากะว่าซื้อบัตรอยู่เป็นที่นั่งหมดแต่ว่าที่เขาต้องมาเต้นหน้าเราแล้วนะ ลิงไซส์ เปล่าค่ะ ช่องล่างชั้นนี่นะคะ เดี๋ยวจะซ้อมเต้นค่ะ เหมาดื่ม ใช่ เหมาดื่ม เอาดื้อ โอเค แล้วมีอะไรจะบอก ก่อ ทุ น ก จะ คน ก่อนจะให้ซ้อมเต้นนะนูน่านนะต้องฝึกไปให้ครบจังหวะก่อนจะแม่ อืม เราอย่าไปนับเรื่องจังหวะเจมส์เพราะยังไงเราก็ไม่ อืม ไม่เข้า เราอย่าไปเราอย่าไปนับเรื่องนั้น อันนี้มีอะไรจะมาบอกอย่างหนึ่ง เพราะว่าหลังจากดูแล้วก็มีการแบบเท็กซ์ไปหาน้องเป๊ปนู่นนั่นนี่ อืม นู่นนั่นนี่นู่นนี่สรุปความเลยน้องเป๊ปบอกว่า อันนี้ EP 1 เองนะคะ เบาสุดของเรื่องแล้ว นี่ เลิศมะนาง ขอ พู ง ดถึง เป ข ล่า นาดนี้เหรอ ขายของหรือ เอ เปล่า อ ถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องมาชวนทุกคนไปดู EP 2 และ 3 และ อื 4 จน ม จบกันไปเลยนะครับ ทุกคนว่าแบบว่า อืม อ่ะ
เลิฟออฟสีลมมันเขย่าเราได้ขนาดไหนนะจ๊ะแต่สำหรับพวกเราทั้ง4คนรับรองได้ว่าอันเนี้ยตีหัวเข้าบ้านแล้วเดี๋ยวไปดูกันต่อใน EP 2นะครับแล้วก็ฝากด้วยนะว่า EP 2พวกเราจะมาเมื่อไหร่แต่วันนี้ EP 1และการรีแคปก็คงต้องจบลงเพียงเท่านี้แล้วนะครับขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับขอบคุณมากไปกว่านั้นก็คือการโอนเงินเข้าสู่บัญชีนี้โดยตรงนะจ๊ะขอบคุณทุกครั้งทุกคราวที่เราพูดถึงกันไม่ว่าจะเป็นกด subscribe ไลค์หัวใจแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมนะจ๊ะปักทีกลับมาแล้ววันนี้พวกเรา4คนไปแล้วนะครับเจอกันในคราวหน้านะครับจะเป็นคลิปอะไรแต่วันนี้ไปแล้วจ้ะสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ บาย บาย